ครับก็สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่4นะฮะตกใจหมดซีดีเปิดเองโทษทีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายผมปุ๊กกี้นะตอนนี้กำลังจะเดินทางมาบุรีรัมย์นะครับ ไม่ได้มาสนามแข่งรถหรือสนามฟุตบอล หรือเป็น FC ของใครคนใดทั้งสิ้นนะฮะผมประเภทแบบวันแมนโชว์ใช้เดี่ยวอ่ะมีอะไรเปล่าก็วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพนะครับ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเศษหรือประมาณ100 โลก็จะถึงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็วันนี้ก็ขอคุยในแบบไม่ซีเรียสเนาะแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าอันหล่อเหลาของผมเพราะวันนี้สีหน้าไม่ค่อยสู้จะดีเพราะอารมณ์ไม่ดีนะครับก็ได้มาระบายได้มาไลฟ์สดนะครับก็รู้สึกมีความสุขเหมือนเป็นคนโรคจิตยังไงไม่รู้ก็ฟังเพลงประกอบไปแล้วก็ดูเส้นทางไปได้ครับว่าทางมาบุรีรัมย์มันไม่ได้โลกสวยอย่างที่คิดเพราะว่าถนนหนทางนี่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้รับเหมานะครับมันโกงกินกันตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับก็คือทำออกมานี่รถใหญ่วิ่งแป๊บเดียวถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วจะสังเกตครับการกระเด้งกระดอนกับรถของผมซึ่งใส่ล้อ17นะครับสปริงไอ้บักไม่แค้วนะครับก็โอ้โหมันทางมันเสียดายครับเสียดายเงินผมว่าถ้าอย่างนี้ไม่ต้องทำหรอกทำเป็นทางลูกรังก็ได้นะเอางบไปช่วยประชาชนคนยากไร้ตามลำหรือช่วยคนชรานะครับที่ถูกทอดทิ้งนะครับก็ในส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะเวิร์กกว่านะครับสำหรับสังคมไทยทุกวันนี้ซึ่งมีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะครับเพราะว่าความมีน้ำใจมันไม่เห็นนะแต่ความมีน้ำเงินมันเห็นชัดกว่าดังนั้นผมก็คงพูดแบบกระชับนะครับว่าสังคมสมัยนี้ก็จะอยู่ยากนะครับส่วนที่เขาบอกกันก็คือตัวใครตัวมันครับว่างั้นเถอะเมื่อกี้ผ่านมาก็มีอุบัติเหตุ2-3 รายนะครับเพราะถนนลื่นครับก็ให้ระวังกันด้วยครับก็ส่วนเส้นทางนี้ก็ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะจริงๆผมวิ่งเหนือจรดใต้อีสานออกตกมาหมดยกเว้นบุรีรัมย์เพิ่งเคยมานะพอดีมีงานด่วนครับก็เลยต้องมานะก็โชคดีทุกท่านมีความสุขทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ